วันนี้พามาชม Honda CB 1100 นะครับเป็นรถเรโทรที่ย้อนยุคมากใครที่มีโอกาสได้ขี่บิ๊กไบค์สมัย10กว่าปีที่แล้วนะครับคิดถึงอารมณ์วันนั้นอะรถสไตล์นั้นอะปัจจุบันนี้หาไม่ได้แล้วนะครับแต่นี่แหละ CB 1100 คันนี้นะเป็นหนึ่งรุ่นที่ใช้คำว่าฟีลลิ่งเหมือนและใกล้เคียงกับรถยุคสมัยนั้นมากที่สุดไม่ว่าสไตล์เครื่องยนต์ฟีลลิ่งรอบเครื่องอะไรรวมถึงน้ำหนักและการบังคับคอนโทรลนะครับใช่เลยมันคือรถสมัยที่ถ้ามาใครมีโอกาสได้ขับสมัย CB 7ครึ่ง CB 1000นี่แหละคันนี้เป็นรถปี 2017 นะครับแต่ Honda ทำเป็นย้อนยุคเหมือนในวันนั้นอันนี้ขอพูดนิดนึงสำหรับคนที่ดูใน YouTube Channel D Big Bike นะครับอย่าลืมปรับเป็น 8K นะครับถ้าคอมคุณแรงพออันนะมาชมในตัว CB 1100 กันต่อสิ่งที่ผมชอบคืออะไรไหมดีไซน์อ่ะมันคือรถสมัยยุคเก่าเลยแหละดูเครื่องยนต์สิเราไม่ค่อยเห็นคอท่อชุบโครเมียมเงาอย่างนี้ในรถ Naked Bike เลยนะครับส่วนใหญ่จะเป็นพวกชุบพวกสารกันสนิมหรืออะไรก็ไปที่มันจะไม่เป็นโครเมียมเงาเงี้ยแต่นี้คือมันเป็นยุคของปี 80-90 เลยที่จะเป็นฟีลลิ่งแบบท่อโครเมียมยาวม้วนไปถึงหลังถึงเงาแววเงาแบบเอาว่าเงาเป็นกระจกเลยดีกว่าแต่นี้ฝุ่นเยอะนิดหน่อยนะครับมันก็เลยอาจจะขุ่นๆหน่อย แล้วก็สังเกตที่ฝาคัดนะครับฝาข้างฝาคัดฝาเนี่ยฝาตัวหมุนจานไฟนะครับไอ้จานไฟอยู่ฝั่งนู้นแล้วก็ฝาวาล์วจะเป็นงานแบบอลูมิเนียมปัดเงานะครับมันจะเป็นลายฟ้าๆหน่อยไม่ได้เป็นงานชุบโครเมียมนะครับนี่ก็คือดีไซน์ของมอเตอร์ไซค์ยุคปี 80-90 แล้วแหละเล็กจุดหนึ่งที่ผมชอบมากสไตล์เครื่องยนต์นะครับใครเคยขับ CB 1000 ตัวเก่า Big One CB 7ครึ่งสไตล์เครื่องยนต์เป็นประมาณนี้เลยคือมีคีบเครื่องนะครับแต่สมัยนั้นเนี่ยมันจะมีรถที่เป็นคีบเครื่องเนี่ยแต่ก็มีหม้อน้ำนะแต่ในยุคเจนใหม่คือ Honda พัฒนาเครื่องบล็อกนี้มาไกลแล้วล่ะจนแค่นี้ที่ว่าไม่ต้องใส่หม้อน้ำก็ได้แต่สมัยก่อนมันก็เป็นรถออแอร์คูลมันก็มีเยอะนะครับแต่บางรุ่นก็มีหม้อน้ำมันแล้วแต่รุ่นแต่ตระกูล CB จะเป็นฟีลประมาณเนี้ยแต่ในตัว1,100ในเจนใหม่เห็นไหมครับยังคงเป็นคีบเครื่องอยู่ความสวยของเครื่องยนต์มันอยู่ที่คีบเนี่ยรถยุคใหม่พอมีหม้อน้ำปุ๊บคีบเครื่องก็ไม่จำเป็นละอันนี้ก็ถือว่าสวยนะครับด้านหน้านี่ก็จะเป็นแผงรังผึ้งออยนะครับอันนะเรามาดูที่ด้านบนหน่อยถังน้ำมันนี่ใช่เลยอารมณ์สมัยแบบพวก7ครึ่ง CB สมัยก่อน CB 1000จะใหญ่กว่านี้นิดนึงนะในความรู้สึกของผมนี่ในยุคใหม่จะหน้าตาประมาณนี้อันนี้ก็จะเป็น CB 1100CB 1000R นะครับ Honda เขาจะแบ่งคาแรคเตอร์เลยว่า1,100เนี่ยเรโทรส่วน 1000R คือเป็นยุคใหม่นะครับเป็นสไตล์แบบรถสปอร์ตหน่อยมาดูกันต่อนะครับในความเฟี้ยวง้อคืออะไรโชคหลังเห็นไหมครับแม่ใครเคยขับซูเปอร์โฟร์อารมณ์เดียวกันเลยนะครับคือจะเป็นโชคหลังที่เป็นซับแทงของโชว่านะครับซ้ายขวาในรถยุคใหม่ๆสไตล์รถสปอร์ตรวมถึง Naked Bike เนี่ยโชคจะไปอยู่ตรงกลางหมดแล้วซ่อนอยู่ในข้างในใต้ซุ้มนะครับบางทีเรามองไม่เห็นด้วยแต่เนี่ยจะเป็นอารมณ์แบบโชคอยู่ซ้ายขวาซับแทงเห็นไหมครับเป็นสไตล์แบบจอดซีซัวไม่ได้เพราะกลับมาหายแน่นอนนะครับเพราะน็อต2ตัวเอง เรามาดูกันที่เรือนไม้โอ้โหทำเป็นเล่นไปพวงกุญแจ30แรงแมวอยู่นี่นะครับเรือนไม้นี่ได้ความฟิลของการย้อนยุคในสมัยนั้นมากเลยนะครับคือสมัย Big One CB 1000 Super 4อะไรอารมณ์เนี้ยที่มันยังเป็นฟิลที่เห็นไหมครับเข็มความเร็วเป็นอนาล็อกนะครับวัดรอบก็เป็นเข็มนะครับในรถยุคใหม่ๆส่วนใหญ่เป็นดิจิตอลหมดแล้วล่ะแต่นี้ก็ยังคงแบบมีความเป็นดิจิตอลอ่อนๆอยู่ตรงกลางนะไฟบอกตำแหน่งเกียร์บอกนาฬิกาบอกวัดรอบบอกเกณฑ์น้ำมันนะครับคือถ้าไม่สมัยก่อนมันจะเป็นอนาล็อกจ๋าเลย3ลูกอยู่ประมาณนี้นะครับแต่เนี้ยนี่คือดีไซน์ของรถสมัยปี 90-80 Honda ก็ทำฟิลประมาณนี้นะครับแล้วผมชอบเนี่ยแม้กระทั่งคาลิปเปอร์ไม่ตัวปั๊มนะครับโอ้ตัวนี้ได้คัชน้ำมันด้วยนะครัชเห็นไหมครับเป็นคัชน้ำมันนะครับกระปุกปั๊มคัชกระปุกมาสเตอร์ซิลินเดอร์ในยุคปี 80-90 ก็เป็นฟิลประมาณนี้ซึ่งมันจะไม่เหมือนในยุคใหม่นะครับและที่สำคัญคือไฟหน้าต้องกลมอันนะโอ้โหอันหน้าจริงๆไฟหน้าแบบสไตล์ไฟกลมแต่พอเป็นยุคใหม่เขาก็ใส่แบบความเป็น LED ขึ้นมาหน่อยนะมันก็ดูล้ำสมัยขึ้นแต่สมัยก่อนเขาจะเรียกว่าไฟตาเพชรไฟตาขุนนะครับกระจกเป็นอะคริลิกกระจกเป็นแก้วอะไรก็ว่านไปอันนี้ก็จะเป็นไฟหน้า LED นะครับและเสียงท่อนี่คือใช่เลยนะคือรถยุคปี 2010 ขึ้นอ่ะเราไม่ก็ได้ยินเสียงทุ้มๆอย่างนี้เลยนะอันนี้คือเสียงทุ้มแบบท่อคู่อ่ะในตัว CB สมัยก่อนก็จะเป็นเสียงสไตล์นี้นะครับ
และการวางเสื้อเนี่ยวางเลเยอร์อะไรหลายๆอย่างก็เป็นประมาณเนี้ยแล้วก็ตัวฝากระเป๋าข้างต้องเป็นสามเหลี่ยมเนี่ยปกตินะครับเป็นอารมณ์เหมือนฟิลสมัยนั้นเลยแหละแล้วมาดูด้านบนนะครับด้านบนก็เมื่อกี้พูดไปละมาดูกันที่โชคด้านหน้าหน่อยดีกว่าโชคหน้าจะไม่เป็นอัพไซด์ดาวน์นะเพราะว่ายุคนั้นคือต้องเป็นเทเลสโคปิกแบบนี้แหละแต่จะแปลกกว่ายุคเก่าหน่อยเนี่ยพอยุคนี้มันเป็นเรเดียนแล้วนะครับจริงๆถ้าเกิดจะเอาแบบออริจินอลจ๋าคลาสสิกจ๋าเลยต้องเป็น Axle นะครับแต่นี่ก็มีเรเดียนมี ABS นะครับก็จะแปลกไปหน่อยแล้วก็อีกจุดหนึ่งลืมพูดไปนะครับสังเกตเครื่องเนี่ยเครื่องนี่คือเป็นสไตล์แบบรุ่นโบราณจ๋าเลยนะครับคืออะไรนะเวลาแขวนเครื่องเนี่ยเราต้องแขวนจากด้านข้างเพราะมันจะมีเฟรมอยู่ด้านหน้านี่นะครับแล้วก็เครื่องเนี่ยเราต้องเวลาจะใส่เครื่องขึ้นลงเนี่ยต้องแขวนจากด้านข้างมันจะไม่เหมือนรถสมัยใหม่ที่เครื่องจะเป็นระบบหิ้วหูหิ้วก็คือเฟรมจะไม่มีเฟรมด้านล่างตำแหน่งนี้นะครับเนี่ยจะไม่มีเฟรมนี้มันเหมือนจะมีเฟรมแค่ด้านบนอย่างเดียวแต่เราก็เวลาจะประกอบเครื่องคือเอาเครื่องขึ้นไปแขวนเอาแต่อันนี้คือเหมือนเครื่องยัดข้างเอาซ้ายขวานะครับอยู่ที่ถนัดจะเข้าฝั่งขวาซ้ายหรือฝั่งขวาก็จะเป็นสไตล์เหมือนโบราณนะครับเครื่องยนต์ก็คาแรคเตอร์เครื่องยนต์จะเป็นเหมือนในยุคสมัยนั้นเลยคือมันจะเป็นฟีลที่ไม่ได้จัดจ้านมากเป็นอารมณ์ที่มาแบบเรื่อยๆแต่สิ่งที่จะต่างจากในยุคเก่าคือนะสมัยก่อนในตัวรถตัว1,000 cc ถ้าเป็นสไตล์ CB นะบิ๊กวันหรืออะไรก็ไม่บิ๊กวัน5เกียร์6เกียร์ไม่ได้แต่ส่วนใหญ่เอาว่าเครื่องพันในยุคปี80 90เนี่ยจะมีแค่5เกียร์นะครับแต่ตัวนี้ก็คือจะเป็น6เกียร์ละก็จะมีความผสมผสานระหว่างตัวเก่ากับตัวใหม่นะครับก็คือเครื่องยนต์เนี่ยฟีลลิ่งคาแรคเตอร์เหมือนเดิมแต่จะได้เพิ่มเติมมาอีก1เกียร์นะครับจะไม่เหมือนยุคเก่าที่จะเป็น5เกียร์จ๋านะครับมาฟังเสียงเลยดีกว่านี่คือเสียงแบบนั้นเลยเสียงแบบในยุควานๆนะครับแม้กระทั่งอย่างอะไรรู้ไหมที่ผมชอบนะฟีลลิ่งการเตะขาตั้งลงมาเนี่ยรถยุคใหม่ไม่เป็นอารมณ์นี้นะเนี่ยขาตั้งเนี่ยครับกรึบเอาว่าใครเคยเตะขาตั้งรถยุค80 90นะครับแล้วมาเตะคันนี้คืออย่างนี้เลยเป็นฟีลนี้เลยนะครับสมัยก่อนเนี่ยสมัยยุคปัจจุบันเนี่ยจะไม่เป็นขาตั้งอารมณ์นี้เลยนะจะเป็นอีกฟีลนึงละแล้วก็ที่แขวนหมวกกันน็อกก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเนี่ยเป็นตัวล็อกอยู่ด้านข้างอยู่ตำแหน่งนี้คือส่วนตัวผมว่าคนที่มองหานะครับรถที่แบบว่านึกถึงวันเก่าๆที่เฮ้ย10 กว่าปี20 ปีที่แล้วเราเคยขี่บิ๊กไบค์แล้วเราได้ฟีลเนี้ยบอกได้แล้ว CB น่าจะเป็นรถน่าจะเป็นตอนนี้ที่ในตลาดที่ผมนึกออกก็จะเป็นฟีลประมาณนี้นะอย่างซูซูกิที่เป็นคาตาน่าจอดอยู่นู่นนะครับอันนั้นเขาก็จะเป็นเอาบอดี้ของตัว GSX S พันมาแปลงเหมือนมาใส่บอดี้คันดาน่าลงไปมันก็ยังเป็นฟีลของรถรุ่นใหม่นะครับหรือหลายๆรุ่นอย่าง Z900 RS ที่เป็นอารมณ์คล้ายๆ Z2 Z1 สมัยก่อนอันนั้นก็คือ Z900 มาใส่บอดี้ให้มันเหมือนมันก็ยังเป็นคาแรคเตอร์ของรถรุ่นใหม่นะครับแต่พูดถึงคำว่า CB อันนี้แหละ CB ยุคเก่าคือเป็นอย่างนั้นเลยคือแบบคนรุ่นใหม่อาจจะขับแล้วอุ้ยทำไมมันใหญ่มันอึดอัดมันหนักจังเลยแต่นี่คือใครที่เคยแบบติดใจและหลงใหลในอารมณ์นั้นก็คือCB 1,100นี่แหละใกล้เคียงที่สุดแล้วผมถึงบอกว่าเขาถึง Honda ถึงแบ่งแยกชัดเจนเลยว่าคุณอยากเน้นสไตล์สปอร์ตตัวพันแบบสไตล์ไนเก็ตพันแบบยุคใหม่ก็คุณไปเล่น CB 1,000R แต่ถ้าบอกอยากให้นึกถึงวันๆเก่าๆก็ CB 1,100นี่แหละใช่ที่สุดละดูไฟท้ายซะก่อนไฟท้ายก็ใกล้เคียงนะครับแต่นี้จะเป็น LED คือผสมผสานแล้วไฟเลี้ยวก็เป็นไฟเลี้ยว LED ละมันก็มีความผสมผสานระหว่างยุคเก่าและยุคใหม่นะครับแต่ชอบที่สุดคือเสียงเครื่องเนี่ยเสียงเครื่องนี่คือแบบใช่เลยนะนี่แหละอารมณ์นี้เลยราคามือสองหน้าร้านนะครับคันนี้เปิดอยู่ 399,000 บาทรถปี 2017ใหม่เลขใหม่ 11,000 โลตอนนั้นหาอยู่ลองมาดูได้เดี๋ยวมีมาดูจริงเดี๋ยวมีส่วนลดพิเศษมีอะไรให้อีกนะครับโอเควันนี้เรื่องราวโดยประมาณแล้วกันแล้วไงเจอกันใหม่คลิปหน้านะคลิปนี้ก็ผมอาจจะพูดเสียงสั่นๆนิดนึงนะครับเพราะกล้องมันหนักขึ้นพอสมควรเลยถ่าย 8K นะครับ 8K ไม่รู้จะชัดไม่รู้จะดูกันได้หรือเปล่าเพราะว่านอกจากเน็ตแรงแล้วคอมต้องแรงด้วยโอเควันนี้เรื่องราวโดยประมาณแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ